เรียกว่ากลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคิมซูฮยอนครับนักแสดงหนุ่มชื่อดังหลังจากที่เมื่อวานนี้ออกมาแถลงข่าวทั้งน้ำตาเกี่ยวกับเรื่องราวทั้งหมดเพื่อชี้แจงจุดยืนของเขาเกี่ยวกับความสงสัยและข้อขัดแย้งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ของเขากับคิมแซรอนผู้ล่วงลับซึ่งเป็นผู้เยาว์ต่อสาธารณะในงานแถลงข่าวครับที่เต็มไปด้วยน้ำตาของเขาคิมซูฮยอนเขาได้เปิดเผยนะครับว่าก่อนอื่นต้องขอโทษเพราะผมคนเดียวจึงมีผู้คนมากมายที่ต้องทุกข์ทรมานผมเสียใจอย่างสุดซึ้งที่ผู้เสียชีวิตไม่สามารถพักผ่อนอย่างสงบได้ผมถือว่าตัวเองเป็นคนขี้ขลาดมัวแต่จดจ่อกับการปกป้องสิ่งที่ผมมีผมไม่สามารถให้ความไว้วางใจแม้แต่ความเมตตาที่ได้รับผมกลัวตลอดเวลาว่าจะสูญเสียบางสิ่งหรือได้รับอันตรายซ้ำยังวิ่งหนีและปฏิเสธทุกสิ่งทุกอย่างนั่นคือเหตุผลว่าทำไมผมถึงใช้เวลานานมากในการมายืนอยู่ที่นี่ในวันนี้หากผมเผชิญเรื่องนี้ตั้งแต่แรกแฟนๆที่รักผมทีมงานบริษัทที่ทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อยเพื่องานแถลงข่าวครั้งนี้และทุกคนก็คงไม่ต้องทนทุกข์ทรมานมากขนาดนี้ทุกครั้งที่ชีวิตส่วนตัวของเราถูกเปิดเผยผมคิดว่าพรุ่งนี้ผมจะออกมาพูดผมจะจบสถานการณ์อันเลวร้ายนี้ด้วยตัวผมเองแต่ทุกครั้งผมลังเลผมกังวลว่าการตัดสินใจของผมจะส่งผลต่อคนรอบข้างและจะทำให้ทุกอย่างแย่ลงสำหรับทุกคนหรือเปล่าตอนที่คิมแซรอนผู้ล่วงลับโพสต์รูปผมระหว่างซีรีส์ Queen of Tears ออกอากาศผมได้ปฏิเสธจริงๆเราคบกันประมาณ1ปีเป็นเวลา4ปีก่อนที่ซีรีส์ Queen of Tears จะออกอากาศคือคบกัน5ปีก่อนผมเข้าใจว่าทำไมผู้คนถึงวิจารณ์การที่ผมเลือกโกหกในตอนนั้นแม้ว่าคุณจะไม่เชื่อในสิ่งที่ผมพูดตอนนี้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเราผมก็เข้าใจแต่ผมเชื่อว่านี่เป็นโอกาสเดียวของผมที่จะพูดอย่างเปิดเผยแบบนี้ก่อนหน้านี้คิมซูฮยอนปฏิเสธอย่างหนักแน่นว่าไม่ได้คบหาดูใจกับคิมแซรอนตั้งแต่ปี 2015 ถึงปี 2021 โดยกล่าวหาว่าคำกล่าวอ้างดังกล่าวของครอบครัวเป็นเท็จอย่างไรก็ตามหลังจากที่ครอบครัวของเธอเปิดเผยข้อความภาพถ่ายคู่และหลักฐานอื่นๆเขาก็เปลี่ยนจุดยืนโดยยอมรับว่าคบหาดูใจกันมา1ปีหลังจากที่เธอเป็นผู้ใหญ่แล้วนอกจากนั้นเขายังยืนยันว่าในส่วนของเอกสารเร่งรัดจากต้นสังกัดให้คิมแซรอนชำระเงินนั้นเขาไม่เคยทราบเรื่องนี้จนกระทั่งเป็นข่าวพร้อมกับยืนยันว่าคบหากับคิมแซรอนเพียงแค่1ปีโดยแชทที่ครอบครัวเอามาเปิดเผยรวมถึงคลิปนั้นล้วนเป็นข้อมูลเท็จโดยอ้างว่าทางฝั่งเขาก็ได้มีการตรวจพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ซึ่งไม่ได้มีการแสดงหลักฐานการตรวจพิสูจน์ยืนยันว่าแชทที่ครอบครัวของคิมแซรอนนำมาเปิดเผยนั้นเป็นคนอื่นที่แชทกับคิมแซรอนในช่วงปี 2016 ถึง 2018 ไม่ใช่การแชทกับเขาอย่างแน่นอนคิมซูฮยอนมีความกังวลว่าครอบครัวของคิมแซรอนจะแบล็กเมลเขาซึ่งเขาเองไม่สามารถยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้เพราะเขาเองมีครอบครัวที่ต้องดูแลเช่นกันโดยทนายความของคิมซูฮยอนจะจัดการฟ้องกลับโดยเรียกค่าเสียหายจากครอบครัวคิมแซรอน 12,000 ล้านวอนหรือประมาณ277 ล้านบาทการแถลงข่าวครั้งนี้ไม่มีการตอบคำถามใดๆกับสื่อมวลชนเมื่อเสร็จสิ้นการแถลงข่าวของคิมซูฮยอนเจ้าตัวก็โค้งลาและเดินออกจากงานแถลงข่าวทันทีอย่างไรก็ตามครับข่าวเช้าของเขายังคงเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ขณะนี้และต้องดูสถานการณ์ว่าน้ำตาของเขาจะสามารถเรียกคะแนนสงสารกลับคืนมาได้หรือไม่หลังจากจบการแถลงข่าวของนักแสดงหนุ่มชื่อดังคิมซูฮยอนที่ปล่อยโฮกลางวงสัมภาษณ์ก็มีกระแสเดือดประทุทันทีเมื่อคิมซูฮยอนยอมรับเคยคบคิมแซรอนจริงแต่ยืนยันว่าไม่ใช่ช่วงที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะพร้อมปฏิเสธข้อกล่าวหาเรื่องทอดทิ้งและการมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของเธอซึ่งการแถลงข่าวครั้งนี้ครับก็มีการจับตาและก็มีการวิเคราะห์กันนะครับในห่วงเวลาที่มีการให้สัมภาษณ์โดยมีการวิเคราะห์ลักษณะทางกายภาพหรือว่าที่เรียกกันว่าภาษากายของคิมซูฮยอนตลอดการสัมภาษณ์ซึ่งมีการสรุปมาได้ว่าคิมซูฮยอนร้องไห้น้ำตาไหลพรากและจิบน้ำบ่อยๆบ่งบอกถึงความเครียดสูงและพยายามควบคุมอารมณ์มากกว่าการโกหกโดยตรงคิมซูฮยอนไม่พยายามสบตาใครระหว่างพูดของเขาแสดงถึงความอึดอัดไม่มั่นใจหรือรู้สึกผิดต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นหรือเหตุการณ์ที่ผ่านมาจนเกิดผลกระทบคิมซูฮยอนก้มหน้าบ่อยครั้งแสดงถึงความรู้สึกผิดเศร้าใจสำนึกและเป็นการปิดกั้นอารมณ์ที่พร้อมจะปะทุออกมาคิมซูฮยอนกำหมัดแน่นหลังพูดจบสะท้อนความกดดันความโกรธหรือการเก็บกดอารมณ์ไว้ภายในด้วยความเจ็บปวดหรืออัดแน่น
โดยลักษณะทางภาษากายของคิมซูฮยอนที่พอสรุปได้สะท้อนภาวะความเครียดและความกดดันอย่างชัดเจนมากกว่าจะชี้ชัดว่าโกหกหรือไม่ทั้งนี้เจ้าตัวถูกจับตามองว่าอาจจะมีสัญญาณอื่นร่วมด้วยในห่วงการสัมภาษณ์เช่นการเลี่ยงตอบคำถามตรงๆหรือเปลี่ยนเรื่องบ่อยก็อาจสะท้อนถึงการปกปิดบางอย่างได้เช่นกันทั้งนี้ในโลกออนไลน์นะครับก็มีกระแสวิจารณ์ถึงพระเอกหนุ่มคนนี้อย่างหนักหน่วงครับแล้วก็จับตามองว่าอนาคตของเขาต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรเพราะเหตุการณ์ครั้งนี้ก็เรียกว่าทำให้คิมซูฮยอนเสียหายไปมหาศาลทั้งทรัพย์สินและจิตใจ 그러니까 너는 살인자다. 우선 이 음성을 한번 들어주시기 바랍니다. 유족이 저와 고인의 관계를 폭로한 이후에 유족의 입장을 전달하는 유튜브 채널에서는 고인의 마지막 소속사 대표의 증언을 공개했습니다. 속은 거라고 평생 남을 고통을 주게 됩니다. 제가 아무리 연예인으로서 가면을 쓰고 사는 김수현일지라도 그것만은 할 수 없습니다. 그것만은 할 수 없습니다. 제가 한 일은 한 것입니다. 그에 대해서는 어떤 비난도 다 받을 수 있습니다. 하지만 하지 않은 것은 하지 않은 것입니다. 지금도 저를 믿어주시는 모든 분들을 위해서 그것만큼은 밝히고 싶습니다. 저를 믿어달라고 하지 않겠습니다. 꼭 증명하도록 하겠습니다. 감사합니다.